นั้นก็คงไม่ใช่อยากชวนมาเที่ยวบางกงมีพ่อแม่ผมให้เธอนั้นไปไหว้พี่ผมเติร์กแต่ก็ชอบตลกถ้าต้องการเงินสดก็เดินไปบอกได้เจอเธอแล้วแรงจะหมดผมโดนเธอตกตบตา